ต่อไปเป็นการของแม็กอีกทีนึงนะครับสตาร์ทเครื่องพร้อมแล้วครับโอ้โหไปแล้วบายบายไม่ต้องกลับมานะกลับสิเดี๋ยวดูถึงหน้าเป็นแบบมันไงมันไม่ไปขอหักหมดครับโอ้โหนักบินเราบินด้วยความมั่นใจจริงๆครับกดขึ้นสุดเต็มที่เลยนะโดยมีโค้ชมนตรีสำหรับให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิดครับ90 เมตรแล้วครับ95แล้วครับ99แล้วครับ114แล้ว79 20โอ้เดี๋ยวนะมันยังไม่ปลดล็อกนี่มันยัง120อยู่อ้าวไปไหนแล้วโอ้120 เมตรครับคือสุดที่มันกำหนดไว้แล้วสุดแล้วครับสูงสุด120 เมตรครับโอ้โหเป็นชุดเลยมาดูที่มุมกล้องของ Xiaomi Mi Drone ครับว่าจะสวยงามขนาดไหนครับแหมงดงามจริงๆครับดูสิครับ120 เมตรโอ้ยอยู่ไหนแล้วเฮ้ยมองเห็นโดนเปล่าที่กูมองไม่เห็นเลยนะเฮ้ยอยู่ไหนวะไหนนูอ๋อโอ้120 เมตรนี่มันโอ้มองไม่เห็นเลยแล้วมันไกลจากตัวเราเท่าไหร่มันบอกไป166อ๋อไกลจากตัวเรา166ครับโอ้นี่แค่166แล้วมันได้ตั้ง1 กิโลเมตรโอ้ย1 กิโลเสียวอะมองไม่เห็นแน่นอนเลยโอ้แฟนทอมมันมี DJI รุ่นไหนอะได้7 กิโลอะว้ายบินได้ตั้ง30 นาทีอะ7 กิโลเลยแต่เหลือ 60% ยังเหลือเฟือโอเคนั่นเองโอ้โหนักบินแม็กของเรานี่บินทำลายสถิติที่ระยะความสูงถึง120 เมตรนะครับระยะไกลถึง116 เมตรรถไฟป่ะน่ะใช่ป่ะรถไฟป่ะเราเจอรถไฟเข้าให้แล้วครับนี่ใช่ไหมนี่ครับโอ้เราเจอรถไฟเข้าให้แล้วครับโอ้ตากล้องจับภาพรถไฟครับโอ้โหรถไฟนี่เยี่ยมมากเลยครับอยู่ไหนวะนี่อยู่นี่โอ้โหเราเห็นรถไฟชัดเจนมากเลยครับอยู่ไหนรถไฟครับแผนตามรถไฟสุดยอดมากเลยครับทำไมมันงดงามขนาดนี้นี่ที่กะจะใจคอจะบินตามรถไฟเลยเหรอครับจะทำให้ผู้โดยสารในรถไฟตกใจกันเลยครับผมโอ้นี่ครับดูรถไฟของจริงครับขนน้ำมันมาแล้วครับจริงๆนี่มันระเบิดได้บรรยากาศจริงๆเลยครับลมแรงก็ไม่กลัวครับXiaomi Mi Droneของเราเฮ้ยเริ่มสายพี่สายเองหรือว่าตั้งใจสายเนี่ยอ๋อสายเองใช่ไหมโอ้ยังนิ่งอยู่ครับเอาบายบายนะครับบายบายเดี๋ยวก่อนจะโตแล้วก็รถไฟก็ผ่านไปแล้วนะครับด้วยดีนะครับ ที่ระยะความสูง103 เมตรตายแล้วครับนักบินของเราเริ่มถามคำถามที่น่ากลัวครับจะลงตรงไหนเฮ้ยที่ประกันเลยอ่ะนี่ไรไกลโอ้ยนกดูตัวกระติดอย่างนี้วันนี้อีกาเจ้าถิ่นยังไม่มาโอ้โหเสียงยังกำลังวีเลยครับลอเชอร์ลอเชอร์กินให้ดูหน่อยสิเอาละครับเชิญครับจะลงจอดแล้วนี่ลงจอดเองใช่ป่ะอ๋อลงจอดเองนะครับดูนะครับนักบินแม็กของเราจะใช้ความสามารถในการลงจอดด้วยตัวเองนะครับโอ้ลงกระโชกนิดหน่อยครับลงกระโชกโอ้ลงกระโชกออกไปไกลๆจากฝูงชนหน่อยครับเพราะว่าอันตรายครับเอาละครับโอ้โหสำเร็จแล้วโอ้โหนักบินแม็กไฟที่2ครับในชีวิตนักบิน4 นาทีไม่บิน10 นาทีรู้สึกไงบ้างครับเวลาทำลายสถิติรู้สึกไงบ้างครับตื่นเต้นไหมครับขาสั่นไหมครับแต่ทำสำเร็จแล้วครับชโยเลยครับโอ้สุดยอดจริงๆครับความไกลมันปลดล็อกแต่ว่าความสูงมันล็อกไปที่120อ๋อปลดล็อกแต่ความไกลมันเป็นที่เฟิร์มแวร์ใช่ป่ะอ๋อลองขี่ในแถวนี้หมดแน่เลยโหแต่แค่นี้ก็มองเห็นลำกระติดเดียวแล้วเสียวแล้ว